กองหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกษตรเทคโนโลยีแล้วก็ชีวภาคการแพทย์สมมุติว่าใครที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเนี่ยก็สามารถจะไปติดต่อที่กองหนึ่งได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Ideal Channel ครับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในหัวข้อของ BOI นะครับหรือสำนักงานส่งเสริมการลงทุนนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่อุ๊อุไรวรรณนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่อุ๊ครับอยากให้พี่อุ๊แนะนำตัวนิดนึงครับพี่อุ๊นะคะดูแลทางด้านเกี่ยวกับBOI นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้ค่ะครับอยากจะให้พี่อุ๊เกริ่นถึง BOI กับท่านผู้ชมนิดนึงครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยได้ยินหรือรู้จักมาก่อน BOI ชื่อเต็มๆก็คือ Board of Investment นะคะก็คือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนซึ่งหน่วยงานนี้ค่ะเป็นหน่วยงานที่เกิดมาตั้งแต่ปี 2509 แล้วซึ่งถึงนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบ50 กว่าปีแล้วนะคะในสังกัดของสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งเพื่อที่จะมาสนับสนุนนักลงทุนเพื่อให้เขาสามารถที่จะมีเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ BOI เนี่ยจะมีหน่วยงานที่เราจะติดต่อได้อยู่ที่กรุงเทพอยู่ตรงถนนวิภาวดีนะคะคุณนักเคยผ่านไปไหมเคยเห็นที่อยู่ในตึกปตท.ถูกต้องเลยอาคารเดียวกันแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยBOI ก็ยังสามารถยังมีแตกสาขาไปอีก7 จังหวัดนะคะซึ่งเราสามารถไปดูได้อย่างเช่นมีเชียงใหม่ชลบุรีพิษณุโลกมีหลายที่เลยนะคะรวมถึงต่างประเทศด้วยนะคุณนัทมีถึง15 ประเทศด้วยกันทีนี้นะครับในส่วนของการส่งเสริมที่ BOI นะครับจะมอบให้แก่ผู้ประกอบการนะครับก็จะมีทั้งในรูปแบบของที่เป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอากรนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่ใช่ภาษีอากรนั่นเองครับอยากจะให้พี่รบกวนช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงครับเอาเรื่องแรกก่อนนะคุณนัทเรื่องสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีนะคะอันเนื่องจากว่าBOI ก็คือให้ส่งเสริมสิ่งที่ผู้ประกอบการอยากได้มากที่สุดคือการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงสุดซึ่ง BOI ให้สูงถึง13 ปีอันนี้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับประเภทแล้วก็กิจการของ BOI ของที่ BOI ให้ส่งเสริมด้วยนะคะแล้วก็มีการลดหย่อนเงินได้ 50% อีก5 ปีนะคะแล้วก็มีการยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรกับกรมศุลกากรด้วยค่ะแล้วก็ยกเว้นอากรวัตถุดิบที่เราเอาเข้ามาเพื่อผลิตผสมประกอบในการผลิตภัณฑ์อันนั้นด้วยรวมถึงก็คือยกเว้นกับของที่นำเข้ามาเพื่อใช้ในการวิจัยแล้วก็พัฒนานะคะโอเคได้เลยครับผมทีนี้ต้องแจ้งท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของการยกเว้นภาษีครับก็คือ BOI นั้นไม่ได้ให้ผู้ประกอบการในส่วนของที่ว่าเป็นการมอบเงินให้แต่จะอยู่ในรูปแบบของสิทธิประโยชน์ที่จะมาในเรื่องของการละเว้นหรือว่าการงดชำระภาษีก่อนนั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นส่วนของสิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ภาษีครับอย่างกรณีที่เป็นบริษัทต่างชาติที่เขามาดำรงกิจการในประเทศไทยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะถือหุ้นได้ 100% ทันทีเลยนะคะแต่ก็จะมียกเว้นกิจการมาประเภทที่ตามพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวอะค่ะตามบัญชีหนึ่งอย่างเช่นทำนาทำไร่หรือทำประมงหรือการสกัดสมุนไพรอันนี้ก็จะสงวนสิทธิ์สำหรับคนไทยเท่านั้นนะคะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือการอนุญาตให้ถือครองที่ดินซึ่งปกติแล้วเนี่ยการถือครองที่ดินเนี่ยคนต่างชาติจะไม่สามารถถือได้แต่ในสิทธิ์ของ BOI ตรงนี้ BOI ให้นะคะแล้วก็รวมถึงการอนุญาตให้ช่างฝีมือชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศด้วยอันเนื่องจากว่าทาง BOI เราเห็นว่าเนื่องจากเครื่องจักรบางอย่างเนี่ยการติดตั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้ระบบค่อนข้างไฮเอ็นนิดนึงซึ่งเขาก็เลยอนุญาตให้ทางช่างฝีมือจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำเรื่องการติดตั้งประกอบโดยได้รับสิทธิ์ในการอยู่ในประเทศไทยด้วยทีนี้นะครับในส่วนของกิจการที่ BOI นะครับให้การส่งเสริมการลงทุนนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือประเภทที่1ครับประเภทเกษตรกรรมและผลิตผลจากเกษตรกรรมครับก็อย่างเช่นกิจการปลูกไม้เศรษฐกิจการทำปุ๋ยชีวภาพหรือว่าเกษตรกรรมต่างๆอันนี้ได้หมดเลยนะคะครับแล้วก็ถัดไปประเภทที่2ครับประเภทของแร่เซรามิกและโลหะขั้นพื้นฐานครับก็เป็นประเภทกิจการเหมืองแร่ตัดแล้วก็ผลิตโลหะแล้วก็กิจการผลิตแก้วแล้วก็เซรามิกอะค่ะครับถัดไปประเภทที่3ครับอุตสาหกรรมเบาครับค่ะอันนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนะคะใน BOI ก็คือประเภทอุตสาหกรรมสิ่งทอผลิตกระเป๋ารองเท้าหรือว่าผลิตของเด็กเล่นเนี่ยค่ะครับประเภทที่4ครับผลิตภัณฑ์โลหะเครื่องจักรและอุปกรณ์ขนส่งครับก็กิจการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์หรือว่าเครื่องจักรอะค่ะป
ประเภทที่5ครับอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก็กิจการซอฟต์แวร์แล้วก็การผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะครับประเภทที่6ครับเคมีภัณฑ์พลาสติกและกระดาษก็กิจการผลิตบรรจุภัณฑ์จากกระดาษการผลิตยาแล้วก็การผลิตโพลิเมอร์ครับประเภทที่7ครับการบริการและสาธารณูปโภคก็เกี่ยวกับกิจการผลิตไฟฟ้านะคะแล้วก็จากไอ้น้ำจากขยะจากเชื้อเพลิงจากขยะอันนี้นะคะรวมด้วยครับผมแล้วประเภทสุดท้ายครับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็กิจการพัฒนาไบโอเทคโนโลยีนะคะแล้วก็กิจการเกี่ยวกับดิจิทัลเทคโนโลยีซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงนะคะแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะครับเรียกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับได้ยินแล้วรู้สึกว่าตัวเองน่าจะเข้าข่ายหมวดไหนนะครับก็สามารถเช็คในลิงก์ทางด้านล่างได้นะครับแล้วก็ในเอกสารก็จะได้ระบุถึงสิทธิประโยชน์ที่ในแต่ละกิจการนั้นๆจะได้นั่นเองครับผมทีนี้ครับผมเมื่อท่านผู้ชมนะครับทราบว่ากิจการของท่านผู้ชมนั้นอยู่ในประเภทใดและหมวดใดนะครับทีนี้การจะไปติดต่อและยื่นการขอรับการส่งเสริมการลงทุนนั้นทาง BOI นั้นมีมากถึง4กองส่งเสริมการลงทุนเลยครับพี่อุ๊บอยากจะให้อธิบายตรงนี้ครับกองหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกษตรเทคโนโลยีแล้วก็ชีวภาคการแพทย์สมมุติว่าใครที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเนี่ยก็สามารถจะไปติดต่อที่กองหนึ่งได้เลยนะคะอันนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลความรู้รวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทางผู้ประกอบการจะได้รับนะคะส่วนอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยก็เราก็จะสามารถไปติดต่อที่กองส่งเสริมการลงทุน2ได้เลยค่ะอันที่3ก็คืออุตสาหกรรมพื้นฐานและอุตสาหกรรมสนับสนุนก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปก็คือเกี่ยวกับการผลิตรองเท้าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ค่ะก็สามารถไปติดต่อที่กองส่งเสริมการลงทุน3ได้อีกกองนึงนะคะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมดิจิทัลสร้างสรรค์แล้วก็บริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่กอง4นะคะครับผมหรือถ้าเป็นกิจการพัฒนาวิจัยนะครับหรือพัฒนาเทคโนโลยีเป้าหมายเนี่ยก็จะสามารถขอรับการส่งเสริมได้ตั้งแต่กอง1ถึงกอง4เลยใช่ถูกต้องค่ะทีนี้มาถึงเงื่อนไขครับว่าท่านผู้ชมอาจจะเล็งเห็นถึงประเภทกิจการละได้หมวดละทีนี้อยากรู้ว่าทั้งเงื่อนไขเนี่ยทำ UI มียังไงบ้างครับไม่เยอะเลยค่ะเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยขอส่งเสริมง่ายมากขั้นแรกก็คือว่าของที่เราจะผลิตเนี่ยต้องมีมูลค่าไม่น้อยกว่า20%ของรายได้นะคะแต่ก็อาจจะมีกิจการอย่างเช่นเกษตรกรรมหรือว่าเกี่ยวกับกิจการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทาง BOI ก็คือบอกว่ามีมูลค่าเพิ่มไม่น้อยกว่า10%อันนี้ของรายได้ก็ได้ค่ะครับโอเคครับแล้วก็ถัดไปครับต้องมีกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัยครับซึ่งเนื่องจากว่าการผลิตในรูปแบบเดิมๆนะครับก็จะมีการส่งผลในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่มีความเสียหายได้หรืออาจจะเปลืองพลังงานนั่นเองนะครับก็ BOI ก็จะให้การสนับสนุนอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆในการผลิตต้องมีการใช้เครื่องจักรใหม่ด้วยนะคะ BOI กรณีที่เราไปขอรับส่งเสริมของโครงการใหม่เนี่ย BOI ก็เน้นย้ำก็คือว่าต้องเป็นเครื่องจักรใหม่เท่านั้นนะคะในกรณีการนำเครื่องจักรเข้ามาในประเทศไทยนะครับทาง BOI ก็จะแบ่งได้เป็น3กรณีด้วยกันก็คือ1กรณีทั่วไป2กรณีย้ายฐานการผลิตและ3กรณีอื่นๆนั่นเองครับผมส่วนกรณีทั่วไปก็คือว่าก็ต้องเป็นเครื่องจักรใหม่นะคะแล้วก็เขาให้นับเป็นแคปวงเงินได้แล้วก็สามารถยกเว้นอากรขาเข้าตอนที่เรานำเข้ากับศุลกากรได้ด้วยแต่ทีนี้เครื่องจักรก็มีอีกกลุ่มนึงนะคะคุณนัทอย่างนอกจากเครื่องจักรใหม่แล้วเนี่ยกรณีที่เกิดผู้ประกอบการต้องการจะเอาเครื่องจักรใช้แล้วเข้ามาเนี่ย BOI ก็อนุโลมให้แต่ว่ามีกรณีที่เราจะต้องระวังนิดนึงก็คือว่ากรณีที่เครื่องจักรเนี่ยไม่เกิน5ปีเนี่ยเราสามารถนำเข้ามาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องมีการยื่นเอกสารในการขอใบรับรองประสิทธิภาพเครื่องจักรด้วยเพื่อที่จะป้องกันว่าเครื่องจักรที่เรานำเข้าเนี่ยยังสามารถที่จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะส่วนเครื่องจักรที่เกิน5ปีถึง10ปีเนี่ยก็เอาเข้ามาใช้งานได้เหมือนกันแต่ก็ต้องมีใบรับรองประสิทธิภาพเช่นกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะนำเข้าเครื่องจักรกลุ่มที่เครื่องจักรใช้แล้วเข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำเรื่องยื่นขอใบรับรองประสิทธิภาพด้วยนะคะกับทาง BOI ด้วยประเภทที่2ครับกรณีย้ายฐานการผลิตก็จะเหมือนกับกรณีทั่วไปเลยนะครับเพียงแค่ว่าในกรณีนี้นั้นเครื่องจักรที่มีอายุใช้แล้วเกิน5ปีแต่ยังไม่ถึง10ปีในส่วนของการนับแคปวงเงินเนี่ยครับให้นับเป็นแคปวงเงินได้50%ของมูลค่าเครื่องจักรตามบัญชีและยังคงต้องยื่นใบรับรองประสิทธิภาพเครื่องจักรเนี่ยครับกับทาง BOI ด้วยเช่นกันค่ะอันนี้ขอย้ำคุณท่านนิดนึงนะคะไอ้ตรงใบรับรองประสิทธิภาพเครื่องจักรเนี่ยเราต้องยื่นณวันที่เรายื่นคำขอด้วยนะคะเพื่อเป็นข้อมูลประกอบให้กับทางเจ้าที่ BOI ในการพิจารณาครับผมแล้วก็ประเภทที่3ครับกรณีอื่นๆนะครับได้แก่เครื่องจักรนะครับที่นำเข้ามาในส่วนของกิจการการขนส่งทางเรือ
กิจการขนส่งทางอากาศ และแม่พิมพ์นะครับทาง BOI ก็จะอนุญาตให้นำเข้ามารวมไปถึงให้นับแคปวงเงินและยกเว้นอากรขาเข้าด้วยเก่งมากเลยครับคุณนัทโครงการที่มีเงินลงทุนตั้งแต่10 ล้านบาทขึ้นไปนะคะบริษัทจะต้องทำเรื่องขออนุญาตมาตรฐานนะคะ ISO 9000 กับ ISO 14000 หรือมาตรฐานอื่นๆที่เทียบเท่านะคะอันเนื่องจากว่าทาง BOI เนี่ยต้องการให้บริษัทที่ขอรับส่งเสริมเนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานอันนี้ส่วนบริษัทไหนที่ตอนเปิดดำเนินการแล้วไม่สามารถที่จะขอ ISO กลุ่ม ISO 9000 หรือ 14000 ได้เนี่ยทางบริษัทจะถูกลดทอนสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีนิติบุคคลลงไป1 ปีอันนี้นะคะครับผมแล้วก็สำหรับกิจการนะครับที่ได้รับสัมปทานและกิจการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะครับคณะกรรมการจะใช้แนวทางพิจารณานะครับตามมติคณะรัฐมนตรีครับเมื่อวันที่25 พฤษภาคมพุทธศักราช 2541และวันที่30 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2547ครับผมอันนี้พูดถึงเรื่องของการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้คุณนัทพอทราบใช่ไหมคะครับผมก็คือจากที่ BOI ระบุไว้นะครับว่าต้องมีแนวทางและมาตรการนะครับในการป้องกันและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับที่เพียงพอและมีประสิทธิภาพย้ำนะครับสำหรับโครงการที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับคณะกรรมการก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของสถานที่ตั้งและวิธีการจัดการมลพิษคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหากเราไปตั้งโรงงานในเขตใกล้เคียงชุมชนหรือว่าเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าหรือว่าในเขตป่าสงวนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นั่นเองครับถัดมาครับกรณีกิจการใดนะครับที่มีรายละเอียดโครงการหรือกิจกรรมต่อเนื่องนะฮะที่อยู่ในข่ายตามประเภทและขนาดของการที่ต้องทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้โครงการหรือกิจการนั้นๆต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยกฎหมายของสิ่งแวดล้อมและหรือตามมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับถูกต้องค่ะแล้วก็โครงการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดระยองนะครับต้องปฏิบัติตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่ป .1 พุทธศักราช 2554 นะครับเรื่องนโยบายการส่งเสริมอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดระยองครับผมลงวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 หรือประกาศที่อัปเดตมากกว่านั้นครับผมถูกต้องค่ะทีนี้พอพูดถึงเงินลงทุนกันบ้างนะคะขั้นต่ำที่ทาง BOI เป็นคนกำหนดไว้ก็คือว่าในการลงทุนแต่ละโครงการเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า1 ล้านบาทไม่รวมค่าที่ดินแล้วก็ทุนหมุนเวียนนะคะแล้วก็หัวใจอีกสำคัญอีกข้อนึงนอกจากเงินลงทุนแล้วเนี่ยก็คืออัตราส่วนหนี้สินแล้วก็ต่อทุนนะคะต้องไม่เกิน3:1สำหรับโครงการที่เริ่มนะคะส่วนโครงการขยายเนี่ยก็อาจจะเป็นการพิจารณาของ BOI อีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนโครงการเงินลงทุนที่เกิน750 ล้านขึ้นไปเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือจะต้องทำศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเขาเรียกว่า feasibility ซึ่งจะต้องยื่นพร้อมกับการขอรับการส่งเสริมนะคะครับก็สรุปได้ว่าทาง BOI นะครับก็คือจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับโดยไม่ได้มอบเงินให้แต่เป็นในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องด้านของภาษีนั่นเองครับที่จะรับเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลตามในส่วนของลำดับความสำคัญนี้ต้องย้ำนะครับว่ามีการยกเว้นเครื่องจักรให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการลดต้นทุนให้กับทางผู้ประกอบการนะคะแต่ว่านโยบายต่างๆทั้งหมดที่ทาง BOI กำหนดมาเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับของรัฐบาลด้วยเพื่อที่จะได้ไปเป็นในแนวทางเดียวกันนะคะเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องภาพรวมนะคะแต่ทีนี้สิทธิประโยชน์ที่จะลงลึกๆอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องเป็นครั้งต่อไปนะคะแล้วเราจะมาสรุปว่าแต่ละบริษัทที่ลงทุนในประเทศไทยเนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์อะไรกันบ้างครับผมครับได้เลยครับถ้าหากท่านผู้ชมนะครับมีคำถามก็สามารถสอบถามพิมพ์เข้ามาทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับทางเราดีชาแนลถ้าเห็นคำถามก็จะรีบตอบให้ไวที่สุดได้เลยครับยังไงวันนี้กับผมนัดและพี่อุนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณค่ะสวัสดีครับ